อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่อง e-show TV Let It Show ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะแซนค่ะสวัสดีค่ะแป้งค่ะ AK จอยค่ะสวัสดีค่ะถึงเงินค่ะตัวท็อปตึก IC ค่ะสวัสดีค่ะลวงข้าวค่ะตัวท็อป ITH ค่ะอยู่มา3 ปีแล้วยังไม่ได้กลับบ้านเลย6 เดือน 7 เดือนประมาณชอบทุกอย่างเอาจริงไม่ชอบมีแค่ stinky tofu อย่างเดียวเหม็นก็ไม่ชอบจริงหรอทำไมฉันไม่เป็นใช่ไหมครับมันเบ็ดไม่กินเต้าหู้อยู่แล้วเว้ยแล้วพอแม่งเหม็นน่ะเต้าหู้กับเหม็นน่ะมาอยู่ไต้หวัน3 ปีชอบกินอาหารอินโดค่ะต้องเมนูเอาจริงๆอาหารไต้หวันมันก็กินได้แหละแต่ว่ามันก็แบบมันก็ถูกปากบ้างไม่ถูกปากบ้างอะอร่อยชอบกินเป็นตังแหละได้อยู่แหละแบบเป็นตังคือแบบเป็นอาหารกล่องอะไรใส่ไก่ทอดใช่อาหารข้าวราดแกงมันเขาข้าวผัดอะโอ้อาหารที่ไม่ชอบไม่มีแต่มีคนที่ไม่ชอบคือมันอร่อยคลิปที่แล้วกินมันไปนี่เป็นไงอร่อยจริงมันถูกกว่าใช่ปะที่ไทยมันแพงไม่บอกว่าไอ้พวกไทเกอร์ชูการ์ป่ะวะอะไรตอนมันถูกมากคือที่ไทยมัน100 กว่าบาทที่นี่มันคือ50 บาทแบบว่าแบบได้เท่ากันจริงข้อดีของที่นี่ก็คือแบบว่ามันหลากหลายปะเราเลือกได้แบบความหวานความน้ำแข็งอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยอร่อยเหมือนกันแต่แค่อร่อยมากกับอร่อยนิดนึงอร่อยคนละแบบอร่อยนมอร่อยชามันไม่เหมือนกันมันเคยห้ามไม่ให้พี่กินชานมไข่มุกด้วยเมย์ที่มันกิน2 แก้วต่อวันกินแต่รูปก่อนหน้านี้ค่ะขึ้นขาโชว์อ้วนมากแต่ละคน8 โลแล้วแบบว่าอ่อนๆไม่ได้จริงๆหรอพฤติกรรมอะไรเด็ดๆเล่าเลยได้ข่าวว่าหล่อนไปโดนตำรวจจับใช่ไหมไหนเล่าทุกคนจำคลิปแรกได้ไหมคะที่เป็นคลิปซึ่งเรา2 คนได้ใส่ชุดไทยแล้วก็อินเสิร์ตปึ้งขึ้นมาคนรู้ไหมครับว่าเหตุการณ์ก่อนนั้นที่ฉันโดนอะไรมาคือเราอยู่เซ็นทรัลพาร์คใช่ไหมแล้วเราก็ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าในห้องน้ำเว้ยก็หอบเข้าไปในห้องน้ำหญิงเพราะปกติเข้าห้องน้ำหญิงแล้วเพราะเรามั่นใจว่าเราสวยในระดับหนึ่งว่าเราก็เข้าน้ำหญิงด้วยใช่ไหมแล้วก็แต่งหญิงเราก็เต็มที่แล้วเข้าไปปุ๊บแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่แล้วก็มีอาอีปอง男生女生ไอ้นี่อยู่ห้องข้างแล้วก็มาอีข้าวไอ้นี่ก็บอกไม่เขาถามมึงเป็นผู้หญิงผู้ชายเขาบอกมึงเป็นผู้หญิงผู้ชายมึงตอบไปเลยผู้หญิงมึงตอบไปผู้หญิงไม่แล้วกูก็เปิดออกมาเขาก็ไล่ชี้ไปกูอ๋อโอเคใช่ตู้บุฉีกูก็เดินกำลังจะเข้าห้องน้ำชายเว้ยกูว่ากูยอมเปลี่ยนห้องน้ำชายก็ได้แล้วกูก็เดินเข้าห้องน้ำชายแล้วก็มีกาดMRTด่ากูแล้วก็กูว่า对不起我是人妖กู对不起แล้วเขาก็ตะโกนด่ากูชี้แล้วก็เรียกให้คนมองมึงคนทางห้องน้ำหญิงมองกูแล้วก็แบบแล้วพูดอะไรมากู对不起แล้วเขาบอกอย่างเดียวจิ่งช้าพอจิ่งช้ากูจบเลยกูโดนเลยมึงกูโดนตำรวจรวบแล้วพอเพื่อนมาแปลให้เขาบอกว่าเนี่ยเขาอยู่เขาคิดว่าอยู่เป็นโรคจีบว่าไม่ใช่โรคจีบแล้วยามก็บอกยามจะไม่คุยยามจะได้ตำรวจแล้วตำรวจก็มาในสภาพมาตำรวจมา3-4 คนกับกระเทยตัวเล็กๆ1 คนที่มองตำรวจแล้วก็ตำรวจหาอะไรก็ไม่รู้แล้วกูบอกว่าเนี่ยปกติไอรู้ไอเป็นหลินยาวนะแล้วไอเข้าห้องน้ำหญิงปกติแล้วเขาบอกไม่ได้อยู่เข้าไม่ได้ถ้าผู้ชายเข้าห้องน้ำหญิงแล้วผู้หญิงเขาจะตกใจแต่ถ้าผู้หญิงเข้าห้องน้ำชายผู้ชายเขาเฉยๆกูยังไงวะกูเลยบอกว่าแล้วถ้าครั้งหน้าถ้าแต่งเต็มมาเข้าน้ำไม่อาทิตย์ต้องเข้ายังไงตำรวจก็แปลให้ฟังแล้วเจ็บมากๆตำรวจบอกว่าถ้าจะมาเข้าห้องน้ำให้บอกยามก่อนยามพาไปห้องน้ำพิเศษกูห้องน้ำพิเศษห้องน้ำอะไรห้องน้ำคนพิการหรอไม่ใช่ห้องน้ำห่าเลยกูไปห้องน้ำพิเศษที่อยู่ในหลืบอีกทีนึงกูห้องน้ำกระเทยพิเศษตำรวจบอกว่าถ้าจะเข้าห้องน้ำครั้งหน้าให้แจ้งสถานีถ้าห้องน้ำใต้ดินให้ไปแจ้งยามก่อนไปเข้าห้องน้ำถึงจะเข้าห้องน้ำได้ก็เป็นกระเทยมันลำบากเนาะไม่สบายเลยคือเรื่องมันมีว่าตอนนั้นเราต้องย้ายหอกันจากหอ3ไปหออินเตอร์แล้วคือใช่โควิดระบาดแล้วทีนี้เราก็แบบว่าเราก็ย้ายกันเสร็จไปปุ๊บแล้วคือ RE ที่หออินเตอร์นั้นคือเขาเป็นแนวแบบเหมือนแบบจะไม่ค่อยช่วยอะไรมากแบบว่าไม่ทำความสะอาดให้ไม่นู่นไม่นี่ให้แล้วพอ
อย่างเงี้ยเขาคือชอบมาตอนเช้าจะมาตรวจห้องแล้วพวกเราเป็นคนแบบว่าไม่ค่อยเราไม่ค่อยไปทิ้งขยะเป็นคนไม่เราแบบว่าเรานอนกันเช้าด้วยใช่เราไม่มีเวลาไปทิ้งขยะเลยแล้วก็แบบขยะมันก็แบบสุ่มอยู่ตรงกลางห้องคือมันมีครั้งหนึ่งเว้ยคือพวกเราไม่รู้เราแบบว่าเก็บขยะไว้ในห้องกันแล้วไออีเขาก็แบบเปิดมาแล้วเขาแบบเคาะตอนเช้าแบบเป็นภาษาจีนเหรออะไรประมาณนี้แล้วคือเราก็เปิดประตูอะไรอย่างงี้แล้วเขาก็ตรวจเสร็จปุ๊บคือเขามีครั้งแรกสุดโดนด่าหลังจากนั้นอะเวลาไออีมาเคาะห้องแบบทุกครั้งที่แบบได้ยินเสียงเคาะจากห้องมันจะมีเสียงแบบกึกมันก็ถึงวันนี้ยังไม่รู้เขาตะโกนว่าอะไรแล้วคือมันก็จะไล่มันเรื่อยๆจนถึงห้องเราแล้วเราพอมีเสียงห้องเรากึกคือมันรู้อัตโนมัติกันแบบเด้งขึ้นมาเก็บขยะอยากใส่ตู้แต่ว่าไม่ต้องคุยกันเลยว่าพอได้ยินเสียงตึ้งทั้งแบบทั้งพี่ทั้งแป้งก็คือดิ้งขยะไม่ใส่ตู้แล้วก็เปิดแค่ดีเขามาแล้วคือเขาก็แบบมาดูก็ไม่มีอะไรแล้วเขาก็ออกไปไม่ต้องคุยอะไรกันเลยวันเบนเซลได้ข่าวพี่แซนเคยโดนขโมยของขโมยจักรยานโดนขโมยจักรยานเราอ่ะคือถ้าเกิดเราอยู่นี้เราจะรู้สึกว่าเราไว้ใจคนไต้หวันมากคือแบบเคยทำกระเป๋าตังค์หายแล้วแบบคือแบบเราได้คืนโดยที่แบบว่าจริงๆหายที่เซเว่นมั้งแล้วเขาเอาไปที่สถานีตำรวจให้แล้วแบบมีเงินอยู่800มีบัตร ATM ทุกอย่างคือแบบครบหมดเลยอะไรเงี้ยคือเขาไม่เอาไปเลยสักนิดเดียวอะไรเงี้ยเราเลยรู้สึกว่าเราไว้ใจมากเลยย้ายไปแบบอยู่หอนอกใช่ป่ะแล้วแบบว่าจอดจักรยานไว้หน้าบ้านจักรยานแบบสภาพเบรกแล้วแบบสภาพเหมือนขโมยมาจากแบบร้านมือสองอะไรอ่ะมันเหมือนอย่างนั้นจริงๆทุกคนก็คือแบบว่าเคยขอปั่นแล้วแบบกูจะลงแบบแปลกเยอะมากเลยอะแต่ว่าเขาก็ยังขโมยคือตอนนั้นเราก็แบบด้วยความที่เราซุ่มซ่ามเนี่ยเราก็แบบเอ๊ะหรือเราปั่นไปที่อื่นแล้วเราลืมวะอะไรเงี้ยพอไปขอดูกล้องวงจรปิดอะคือแบบมีคนแบบสามารถอินเสิร์ตรูปได้ใช่จริงเหรอเขาแบบเดินสตอรี่อยู่ตอนนั้นอะเขาเดินมาจากฝั่งตรงข้ามเว้ยแล้วเขาพอเริ่มใกล้ถึงกล้องวงจรปิดใช่ปะเขาก็ใส่ถุงอย่างนี้เว้ยแกแล้วเขาก็แบบหยิบจักรยานที่ปั่นออกไปเลยหลังจากนั้นคือแบบด้วยความสงสารจากแบบแลนด์ลอร์ดของเราเขาก็เลยแบบเอาจักรยานของเขาไปใช้แล้วเขาก็แบบบังคับเราใช้โซ่ล็อกสรุปคือทำกุญแจโซ่ล็อกเขาตายไม่ได้ปั่นอยู่ดีก็เลยแบบบอกเขาไปตรงๆว่าเราชอบอะไรชอบร้านเหล้าไม่ใช่จริงๆชอบร้านนั่งจริงก็ไอพวกรถอะไรอย่างเงี้ยรถตรงเวลาบ้างตรงกว่าไทยเยอะแต่ตรงกว่าไทยเยอะตรงแบบว่ามีแอปตรงแล้วก็ไปไหนสะดวกก็คือตึกถึงเลยฟิลตึกถึงเลยก็โอเคมันมีหลายเรื่องโอเคทางสปอร์ตเซชั่นดีร้านเหล้าก็เป็นเรื่องดีสำหรับดิงเกอร์ไงก็แบบแฮปปี้เมืองไทยปิดอันมากสุด2:00ที่นี่5:30ตื่นออกจากผับมาไม่ใช่เช้าแล้วใส่บัตรได้เลยแฮปปี้อินเสิร์ตรูปปีปี2020ก็คือว่าเพื่อนรู้ใช่ไหมว่าแบบว่าทีม iPass อย่างนี้เขาจัดกันขึ้นมาอยากชวนพี่ปอโทมาประกวดทีนี้อยู่ๆก็ได้ยินเรื่องของแบบว่ามีรางวัลได้ยินเรื่อง prize อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบตอนนั้นเราก็แบบมึงเดี๋ยวกูเองอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าคือมันเป็น rumor เฉยๆเพราะว่ามีคนแบบมาพูดอะไรอย่างเงี้ยว่าได้รางวัลนี่นั่นแบบหูก็เลยแบบว่าพึ่งเลยมันต้องลองหน่อยแล้วอะไรเงี้ยสนุกขำๆอะไรเงี้ยก็เลยแบบโอเคลองดูอะไรเงี้ยก็เลยลงประกวดแล้วก็ตอนนั้นจริงๆอ่ะคือด้วยความที่มันเป็นปีแรกไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางเท่าไหร่เครียดเหมือนกันเพราะว่าเหมือนจริงตอนนั้นตัวเราเองอะไม่ได้ซีเรียสไม่ได้เครียดอะไรมากแบบไปทำเพราะอยากเอนจอยแล้วก็แบบอยู่กับเพื่อนแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วคือมันเหมือนแบบมันก็มีแรงกดดันอยู่ดีอะไรเงี้ยเพราะว่าเราไปอยู่ตรงนั้นแล้วเราก็พูดว่าไทยแลนด์อย่างเงี้ยเราก็แบบสเตรสนิดนึงแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ผ่านมาได้ด้วยดีปีแรกสำหรับเราที่เราเห็นก็คือแบบแซนสวยมากคนไทยมันสวยจริงเราเป็นคนตื่นกล้องมากคือไม่ใช่ตื่นกล้องคือตื่นทุกอย่างแบบว่าตื่นเวทีเป็นคนแบบว่าตื่นเต้นง่ายแล้วคือมันทำออกมาได้ขนาดนี้ก็เป็นเพราะแบบกองเชียร์เป็นเพราะแบบเนี่ยน้องคนไทยทุกคนก็คือช่วยทุกคนเลยแบบว่าแบบทำให้แบบ
มันมีกำลังใจขึ้นมากๆเลยแล้วก็แบบเพื่อนทุกคนก็แบบช่วยทำพอทำนู่นทำนี่แล้วก็แบบมีมึงอะแบบว่าคอยช่วยแบบว่าทุกคนจริงแบบว่าเขาให้ practice opening statement แล้วคือเรา practice ยังไงก็แบบไม่ได้สักทีแบบพูดแล้วมันก็แบบติดขัดแล้วคือแบบมันไม่ไหวแล้วว่าเราก็คือแบบไปหลังเวทีแล้วก็แบบพอไปปุ๊บแล้วก็แบบว่าคือตอนแรกไม่เป็นอะไรแล้วอีแดเนียลเดินนะจอยอายุโอเคแล้วก็แบบโอ้ไปแล้วก็แบบไปโฮแล้วเดนก็แบบทำตัวไม่ถูกแล้วคือแดนเนียลนึงมาอีกแดนนึงก็มาแล้วแบบอีกแดนนึงก็แบบว่าตกใจเหมือนกันก็แบบเป็นไรอะไรเงี้ยมันก็แบบปอแล้วแบบชุดไทยแบบว่า brainstorm กันหนักมากแบบตอนแรกอีนี่อยากติดปีกมากอยากเป็นกินนารีไอ้เต้นแบบมึงไม่ได้แบบกินนารีมันไม่ค่อยมีสตอรี่แบบมึงจะไปกินนารีคนไม่ค่อยเก็ตอะไรเงี้ยแบบว่าแบบแล้วเราทำกันลำบากจะติดปีกอะไรไม่อยากเป็นนักฟ้าอยากติดปีกมันจะมีปีกให้ได้เลยนะแต่พวกพี่ก็แบบมือชุดนักรบสวยมากอันนี้อันนี้อะไรเงี้ยน่าสนใจก็เป็นนักที่ชิดตูห้องน้ำด้วยเนาะห้องน้ำแบบทุกวันนี้ไม่รู้เลยต้องหันหน้าทางไหนวะไม่รู้ทางไหนวะไม่รู้ทางไหนมันต้องหันเข้าไปข้างในดิไอ้ตรงที่ขึ้นมาใช่ไหมใช่คือแบบให้มันไหลลงไปแต่คือแบบบางทีกูงงเพราะว่าแบบเวลาสมมติเราแบบเราทำธุระอะไรเงี้ยมันตกอยู่ในพื้นที่ที่มันแบบห่างไกลจากรูมากๆไอ้ที่ถ้าเกิดน้ำมันไม่แรงอะไรเงี้ยแล้วมันไม่ไหลลงเนี่ยมันก็ต้องไหลลงคือนั่นแหละเป็นเขาจะช็อกคือไม่มีที่ฉีดตูดแล้วรู้สึกรับไม่ได้ไปช่วงหนึ่งที่แบบจะไปหาซื้อด้วยกันมาแบบที่ฉีดตูดพกพาที่ตะวันหาถังขยะยากมากแล้วเราก็ต้องเก็บขยะแต่ว่าไปทิ้งในสถานีเก็บขยะไปทิ้งที่บ้านอะไรเงี้ยแล้วพอเรากลับมาทิ้งที่บ้านปุ๊บเราก็ต้องแบบคือมันไม่มีถังขยะกลางให้ทิ้งอ่ะเราก็ต้องแบบเก็บใส่ถุงเอาไว้แล้วเราก็ต้องแยกขยะด้วยนะมันจะแบบว่ามีรถแบบว่ายิงก็ไปแล้วแบบมีรถประมาณแบบ2-3ประเภทก็คือแบบมีขยะปกติขยะรีไซเคิลอะไรอย่างงี้แล้วก็ขยะแก้วใช่มันมีครั้งนึงที่เขาแบบเอาขยะไปทิ้งไว้แล้วมันแบบคือเขาแบบผสมคือแยกขยะไม่เป็นเขาผสมแบบว่าขยะกระดาษกับขยะแก้วแล้วเขาก็แบบเนี่ยทำไมถึงมีแก้วข้างในมันต้องแยกออกมาจากกันแล้วคือแบบว่าฟังจีนไม่ออกแบบว่าจะแบบแล้วเขาก็แบบช่างเถอะแล้วเขาเก็บเข้าไปอะไรเงี้ยแต่ว่าคือมาที่ก็ต้องแยกขยะให้เป็นคือถ้าเกิดอยู่หอนอกต้องแยกจริงนะแล้วพวกเศษอาหารนะเขาจะมีเหมือนแบบตะกร้าที่รถขยะไว้แล้วเราไปเทตรงนั้นใช่แล้วก็แบบถุงขยะก็จะเป็นแบบถุงแบบขยะทั่วไปสีเหลืองเห็นปะแล้วปกติมันจะมีบางวันที่จะมีเป็นแบบรถรีไซเคิลตามหลังมาอันนั้นคือพวกถุงรีไซเคิลคือจริงๆแล้วมันเหมือนมีเป็นแอปพลิเคชันแอปใช่คือเราสามารถดูได้ว่าเวลารถคันไหนจะมาแบบว่าวันนี้จะมีรถขยะมาไหมวันนี้จะมีรถขยะรีไซเคิลมาไหมอะไรเงี้ยมันจะมีในแอปไว้คนไต้หวันเขาใส่รองเท้าแตะหูหนีบใช่มันไม่สุดก็วันนั้นใส่รองเท้าแตะหูหนีบแบบคนมองทั้งบัสเลยเว้ยมองทั้งบัสเลยแบบมองทั้งบัสเลยไงว่ามันสบายนะมันไม่มีใส่ไอแบบสวมไม่ได้มันเจ็บไงก็ใส่เขาก็มองเขาไม่ได้ว่าฉันไม่ใส่รองเท้าแตะคุณอาจารย์ว่าใช่หนูโดนใช่ฉันโดนกับเธอพร้อมกันแล้วเขาประจานบอก do not wear sandal ใช่ไหมคะ CJ CJ It's not a good manner to wear sandal in my class so next time don't wear sandal if you wear sandal you have to go back and change it and come back again แล้วหนูในคิดในใจมึงไม่รู้หรอ sandal กูราคาเท่าไหร่ไม่คือแบบแต่ว่าตอนก่อนที่มาเขามีเหตุผลอยู่นะคือเหมือนด้วยความที่อากาศที่มันเปลี่ยนแปลงบ่อยฝนตกบ่อยเขาแบบมันเป็นเรื่องของเซฟตี้รองเท้าแตะมันเกิดอุบัติเหตุง่ายมาถุงเงินมีเขาจะช็อกอะไรมาหนึ่งอย่างแบบไต้หวันเลยเขาตื่นเต้นกับกระเทยที่นั่นสมมติว่าประเทศนั้นมันจะเป็นแบบโอเพนเรื่อง LGBT แต่เขามีแค่เก้งไงพี่ส่วนมากเขาจะเป็นเก้งเขาจะอยู่ในไทยจีอย่างเดียวแต่พอหยุดเป็นแบบทีปุ๊บอะกระเทยปุ๊บอะ trans เลยใช่ไหมเหรินยาวให้หัวเหรินยาวทุกคนแฮปปี้แล้วก็เขาไม่ค่อยแต่งตัวแรงมั้งเขาไม่ค่อยแต่งตัวแรงแต่งหน้าแรงทำผมแรงไม่ค่อยแบบเขาจะเป็นคนแบบอยู่ในทางสายกลางเรียบร้อยดูแบบเนิบมินิมอลขอถามหน่อยถุงเงินเป็น LGBT นะถามหน่อยว่ามาไต้หวันเนี่ยแบบคิดยังไงถุงเงินบ้างส่วนคิดยังไงกับไต้หวันบ้างคนเขาโอเพนนะมันเจอไหมเจอเหยียดไหมอะไรอย่างงี้เหยียดมีพวกเหยียดมีเพราะว่าเขาไม่ค่อยเจอเข้าใจว่าเขาไม่ค่อยเจอเว้ยแต่เขาแบบพวกที่เขาโอเพนก็คือโอเพนเลยอ๋อยูเป็นผู้ชายใช่ไหมโอ้ใช่เป็นผู้ชายโอ้แฮปปี้ก็แฮปปี้ถ้าใครแบบเจอแล้วแบบเขาก็ไม่ค่อยอยากคุยแล้วก็หรือว่าเขาแบบไม่ค่อยโอเคเราก็จะเฟดออกมาที่จะแบบไม่ไปคุยกับเขาไปอินเทอร์แอคกับเขาเราจะแบบเราจะเสียใจเองแล้วก็จะตกใจเองอะไรอย่างนี้แต่บางทีเราแก้ปัญหาอะไรกันแบบด่ากูเป็นกระเทยกูเป็นกระเทยแก้ไม่ได้ก็เกิดเป็นกระเทยอยู่ที่คนจริงๆมีทุกประเทศอะใช่เมืองไทยก็มีไม่ใช่เมืองไทยที่จะแบบอยู่โอเพนกับกระเทยแต่มันก็มีมันเมืองคนเรามันหลายความคิดโอเคค่ะแล้วก็ขอบคุณพี่ๆทั้งสองแขกรับเชิญวันนี้นะคะสนุกมากฝากปิดท้ายรายการท่านไหนคะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกิ้ง อ๋อฝากช่องหน่อยทุกคนนี่ถ้าเกิดใครไม่รู้จักเราเป็นใครนะคะเราคือคนที่ทำคลิปบล็อกไปงานบาส ไปงานบาสแข่งเต้น ทุกคนเคยเห็นหรือเปล่าแล้วทุกคนแบบอีโชว์ University มันจะขึ้นมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยฝากไปติดตามนะคะช่อง Saturday SANTURDAY ค่ะโอเคบ๊ายบายค่ะ Smile at your bright future.